เราว่าเราหมดไฟว่ะเหนื่อยหมดแรงหมดใจขี้เกียจทำงานคุณอาจจะเป็นเหมือนเราก็คืออยู่ในภาวะเบิร์นเอาท์เขาบอกว่าเบิร์นเอาท์เกิดจากอาการเครียดสะสมเราก็เลยลองเสิร์ชหาวิธีแก้โรคเบิร์นเอาท์ดูว่าแบบมันมีวิธีปรับการใช้ชีวิตยังไงบ้างที่อาจจะช่วยให้อาการมันดีขึ้น Google บอกว่าวิธีแก้การเบิร์นเอาท์เนี่ยก็คือคุณต้องทำตามคอนเซ็ปต์ของ 3R นะคะก็คือ recognize ว่าทำไมคุณถึงเป็นเบิร์นเอาท์ reverse พฤติกรรมที่ทำให้เบิร์นเอาท์แล้วก็ resilience หรือประมาณว่าซ่อมแซมจิตใจตัวเองให้พร้อมกับการเด้งกลับมาสู้ใหม่อะไรอย่างนี้ถ้าคุณสงสัยว่าคุณเป็นแบบเราหรือเปล่าอะนะใช้เวลากับเราสัก1 วันแล้วลองดูว่าคิดว่าตัวเองเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเราไปหาสาเหตุกันก่อนว่าทำไมเราถึงเป็นเบิร์นเอาท์เริ่มข้อแรกก็ยากแล้วเพราะเราเป็นคนเบิร์นเอาท์ที่ภายนอกไม่เหมือนคนเบิร์นเอาท์เลยเว้ยเยี่ยมเลยเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่เยี่ยมยอดเยี่ยมเพราะว่าเราสายทำไมกล้องมันถึงใกล้ขนาดนี้เราสายเมื่อคืนเราทำในสิ่งที่เราพยายามบอกตัวเองว่าอย่าทำมากที่สุดในโลกก็คือการเอางานมาทำบนที่นอนแบบเป็นจริงเป็นจังทำงานจนหลับคือเราชอบทำแบบนี้เว้ยเราทำไมกล้องมันไกลอย่างนี้เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้สิคือทำไมกางเกงยีนมาอยู่ตรงนี้คือช่วงนี้เรารู้สึกว่าเราหมดไฟแบบหมดไฟในที่นี้คือเรารู้สึกว่าเราคิดงานไม่ออกเราไม่ชอบทำงานเหมือนเดิมเราไม่แฮปปี้กับงานเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็บอกว่าเราเครียดให้พยายามเครียดให้น้อยลงคิดมากให้น้อยลงอะไรเงี้ยแต่มันจะคิดมากน้อยลงได้ไงคุณบอกปะเพราะว่างานอะมันเป็นงานของสตูเราเป็นเจ้าของเป็นครีเอทีฟเป็นคนแสดงเป็นทุกอย่างในชีวิตให้สตูนี้แล้วเราหยุดทำไม่ได้อะแล้วแบบเราก็เลยแบบยังคงหอบทุกอย่างเข้ามาทำงานจนหลับไปแล้วก็ตื่นมาสายนอนไม่พอเครียดไม่มีเบิร์กไลฟ์บาลานซ์ใดๆแต่นั่นแหละคือถ้าเกิดเป็นเบิร์นเอาท์เป็นนานๆเอาจริงๆเราว่ามันไม่ดีต่อการทำงานของทีมองค์รวมแล้วแบบบริษัทมันจะเจ๊งก็เพราะว่าเราคิดงานไม่ออกนี่แหละตอนนั้นแบบโอเคนับจากนี้เป็นต้นไปเราจะลองพยายามฝึกมี work life balance คุณก็มาฝึกมี work life balance ไปพร้อมๆกันนะคะไปค่ะเราไม่สามารถจะถ่ายเทค2ได้อีกแล้วเพราะงั้นจะไปทำงานไม่ทันเจอกันในรถเลยสวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเช้านี้เราจะไปถ่ายแบบนางแบบของ Design Dot กันนะคะ Design Dot เป็นเพจใหม่อีกเพจหนึ่งที่เราเพิ่งเปิดเราก็เลยต้องแบบเหมือนทำโปรโมชั่นแมททีเรียลโปรโมทแมททีเรียลของมัน anyway ตอนนี้เรากำลังจะสายจริงจังแล้วนะคะเพิ่งพูดว่าจะพยายาม work life balance เอาไว้ตอนบ่ายตอนเช้าขอทำงานก่อนค่ะเช้านี้เราขับรถไปทำงานด้วย Ford Everest Sport ที่ช่วยให้การขับรถภายในเมืองเนี่ยสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยพร้อมได้ระบบสั่งงานด้วยเสียงและหน้าจอ Multi Touch Screen Thai Language with Bluetooth and Wi-Fi แปลง่ายๆว่านอกจากหน้าจอจะแสดงผลเป็นภาษาไทยแล้วเรายังสามารถต่อ Bluetooth และก็ Wi-Fi เพื่อสั่งการต่างๆในรถได้นอกจากนี้รถยังรองรับ Apple CarPlay แล้วก็มีลำโพง8ตำแหน่งนะคะทำให้เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงบอกให้รถเนี่ยเปิดแมปขึ้นมาแล้วก็นำพาเราไปสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัยมือเนี่ยไม่ต้องละออกจากพวงมาลัยเลยแม้แต่วินาทีเดียวและตอนนี้เราก็มาถึงสตูที่จะถ่ายงานวันนี้แล้วนะคะน่ารักมากเราไปเซฮายนางแบบเรากันดีกว่าเสียงดังมากสวัสดีค่ะมาถ่ายแบบเพจใหม่กับสาวๆนี่ค่ะนี่คือเพจใหม่ของเรานะคะชื่อว่า Design Dot ก็จะมีสาวๆเหล่านี้นะคะวันนี้เป็นวันแรกที่เราถ่ายรวม5คนใช่ไม่เคยถ่าย5คนมาก่อนก็แน่นมากไหนบอกสิแต่ละคนแบบมีความเชี่ยวชาญเรื่องอะไรฟ้าเป็นเรื่องแต่งบ้านเราก็จะเป็นกิจกรรมกลางแจ้งแต่ว่าถ้าเกิดให้ปั่นบอกว่าให้ไอแพลไปทำอะไรที่แบบเสี่ยงตายจริงคิ้วอะไรคิ้วก็จะเป็นเรื่องของกินอาหารทั้งหลายนะคะโภชนาการเลยค่ะแล้วของกูก็จะเป็น IT นะคะความเป็นแม่บ้านใช่ก็วันนี้พวกเราก็จะถ่ายแบบกันอย่างสวยงามไปดูพวกเราสวยๆถ่ายแบบจริงๆใช่ไหมคะจริงๆนึกว่ามาเล่นถ่ายจริงก็ถ้าใครชอบพวกเรานะคะก็จ้างได้นะคะจ้างเงินค่ะเดี๋ยวนี้ได้ทุกอย่างค่ะไปค่ะไปพร้อมกันค่ะไปตอนที่เราอ่านเรื่องเบิร์นเอาท์เขาบอกว่าคนจำนวนมากเลยนะไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังเครียดอยู่จ
จริงๆเราก็ไม่รู้ตอนแรกๆเพราะว่างานเราอย่างที่เห็นอะมันสนุกแล้วมันก็สร้างสรรค์อะแบบมันไม่ใช่งานจำเจเราก็คิดว่าเราไม่เครียดนะไม่เครียดแต่ว่าเอาจริงๆมันเครียดแหละแล้วด้วยเนื้องานที่เราต้องแบบสนุกมีความสุขสดใสอะยิ่งเราพยายามฝืนให้ตัวเองหัวเราะมีความสุขมี energy อะพลังงานเรายิ่งถูกดูดออกไปเร็วขึ้นเรื่อยๆใครแบบ high energy จัดแบบเราก็ลองแบบสำรวจตัวเองดูแล้วกันว่าแบบโอเคคุณอาจจะยังมีแรงทำงานมีแรงหัวเราะมีแรงพูดคุยอยู่อะแต่ลึกๆอะคุณเครียดหรือเปล่าจะได้แบบไม่สะสมนานๆจนกลายเป็นแบบเราคือเพจเนี้ยเป็นเพจใหม่ที่เราทำขึ้นมาเพื่อแบบขายไลฟ์สไตล์ขายเรื่องอื่นที่เราทำไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือเป็นครั้งแรกที่เราทำเพจให้คนอื่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบแอบติดขัดนิดนึงมันดีที่ทุกคนที่เราร่วมงานด้วยน่ารักหมดเวลาไปทำงานมันก็เลยไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแย่แต่เราก็แค่หมดแหละเหมือนปล่อยพลังงานออกไปเยอะๆจนมันเหนื่อย คือตอนที่ถ่ายอะสนุกมากนะแต่ว่าพอถ่ายเสร็จแล้วมันแบบหมดแรงเราว่าเหตุผลหนึ่งที่เราเบิร์นเอาท์ก็เป็นเพราะว่าเราทำงานเยอะเกินไปด้วยแหละแบบหมายถึงว่างานเราเป็นงานครีเอทีฟใช่ปะแล้วเราปล่อยออกตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบอย่างอันเรียตี้อ่ะคือทุกคนจะเห็นมันเป็น YouTube แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีแบบส่วนที่มันเป็นอีคอมเมิร์ซกราฟิกดีไซน์แล้วก็โปรดักชันเฮาส์มันก็คือแบบต้องใช้พลังครีเอทีฟแล้วเราก็มาเปิดดีไซน์ดอทอีกมันก็เลยกดดันอ่ะมันทุกวันมันคือการกดดันและความคาดหวังว่าเราจะต้องคิดงานใหม่ๆออกแล้วงานมันจะต้องออกมาดีอะไรเงี้ยแต่ก็คือมันเสร็จแล้วแหละมันจบแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเราจะได้ไปลองใช้ชีวิตของเราในแบบปกติมันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้นะแบบลองรับความครีเอทีฟจากภายนอกบ้างเผื่ออาจจะดีขึ้นค่ะสิ่งที่เราวางแผนจะไปทำเนี่ยก็คือจะออกไปสเก็ตงานข้างนอกซึ่งแน่นอนว่าข้างนอกเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยมันร้อนมากแต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่า Ford Everest Sport นะคะตอนนี้มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวาเปิดแอร์เย็นให้ฉ่ำใจไม่ต้องเกรงใจคนข้างๆและถ้ายังสบายไม่พอเนี่ยเบาะหนังและหนังสังเคราะห์สีดำก็หน้าตาสวยงามแล้วก็นั่งสบายทำให้การขับขี่ในเมืองเนี่ยราบลื่นมากๆเลยค่ะแล้วถ้าคุณมีลูกซึ่งเราไม่มีนะแต่ว่าเราเห็นว่าที่เบาะเขามีจุดยึดสำหรับเบาะนั่งเด็กด้วยก็คือปลอดภัยทั้งผู้ใหญ่และเด็กเลยและยกระดับความปลอดภัยไปอีกขั้นหนึ่งนะคะเพราะว่าการจอดรถในเมืองที่ถนนแคบแบบกรุงเทพเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากเพราะว่ามีกล้องมองหลังขณะถอยจอดและสัญญาณเตือนระยะเวลาจอดถอยหลังก็คือขับโดยที่ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ใช่ไม่ต้องกลัวคนอื่นมาชนเรานะไม่ต้องกลัวเราไปชนคนอื่นหลังจากที่เราหา R ที่เป็น reason ของการ burn out ของเราได้แล้วเนี่ยต่อไปก็เป็นตาของการ reduce หรือลดพฤติกรรมที่ทำให้เราหมดไฟเครียดให้น้อยลงเราก็เลยลองมาวาดรูปแบบไม่คิดมากดูอะแบบคือเวลาวาดรูปจินตนาการมันจะคิดเยอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเดินเล่นสเก็ตนู่นนี่มันก็แค่เรามองหาสิ่งสวยๆที่เราชอบแล้วก็วาดตาม in a way อะเหมือนมันบังคับให้เรามองอะไรเดิมๆด้วยมุมมองใหม่ๆไปโดยอัตโนมัติคือถนนเส้นเนี้ยมันเป็นถนนที่เราเดินผ่านบ่อยมากเพราะมันอยู่ใกล้บ้านเราใช่ปะแต่ว่าเราไม่เคยสังเกตเลยว่าสายไฟอันเนี้ยมันเป็นรูปสิงโตเราร้านอาหารร้านนี้ก็คือทำเป็นรูปปลาหมึกจริงๆมันก็น่าแปลกดีเหมือนกันที่แบบของธรรมดาในชีวิตประจำวันอ่ะพอมันเป็นของทั่วไปเราก็จะลืมสังเกตความสวยของมันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมานั่งสังเกตดูจริงๆแล้วเฮ้ยถนนเส้นนี้สวยมากเลยนะวันนี้เราก็เลยตั้งใจว่าเราจะมาสเก็ตรูปสิ่งต่างๆในถนนเส้นนี้ที่เราไม่เคยสังเกตมาก่อนต้องไม่เคยสังเกตมาก่อนด้วยนะจะได้แบบเผื่อเก็บไว้เป็นไอเดียใหม่ๆสำหรับการทำงานภายภาคหน้าใช้คำพูดจริงจังมาก เมื่อก่อนเราเดินเล่นบ่อยมากๆเลยแต่ว่าไม่รู้ดิหลังๆเราคงทำงานยุ่งจนเราลืมไปว่าเดินเล่นมันรู้สึกดีแบบนี้มั้งคือมันเป็นย่านที่มีอะไรเยอะดีนะแบบมันมีตึกที่สถาปัตยกรรมเหมือนตึกที่ปารีสแต่หน้าบานเป็นแบบไทยมีขอบกระถางต้นไม้เป็นรูปลายพญานาคแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นร้านเลบานอนฝั่งนู้นเป็นตึกแบบโมเดิร์นแต่ทุกอย่างมันก็ดูเข้ากันดีแบบเขาทำไงวะให้มันเข้ากันเราว่าอันนี้อาจจะเป็นจุดที่เราต้องลองเอาไปใส่ในงานเราบ้างทำให้สิ่งที่ไม่เข้ากันให้ได้พระอาทิตย์ตอนเย็นก็คือทำให้ทุกอย่างดีขึ้นเหมือนอยู่ดีๆก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่ทั้งโลกก็กลายเป็นที่ที่สวยมากๆขึ้นมารู้เหตุผลและพยายามลดสิ่งที่ทำให้เครียดละ
สิ่งที่มันยังขาดไปก็คงเป็นพลังงานที่จะเอามาคิดงานละมั้ง เหมือนเราคงหมดหลอดจริงๆอะขนาดรู้เหตุผลแล้วว่าจะไม่ทำแล้ว แต่มันก็ไม่มีแรงที่จะเริ่มทำงานชิ้นใหม่ ไอ้ข้อสุดท้าย resilience นะแล้วว่าจริงๆมันก็คือ recharge นะ ไปหาที่ recharge ตัวเองซะหน่อย จริงทั้งหมดที่ทำมาในวันนี้มันก็สนุกดีนะ แต่พอเรามาลงมือทำงานวาดรูปจริงๆ เราก็ยังรู้สึกว่าเรายังอาร์ตบล็อกอยู่ยังเบิร์นเอาท์อยู่อ่ะแบบก็ยังรู้สึกติดอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ยบางทีเราว่าทั้งหมดที่เราทำวันนี้มันไม่ได้ผิดหรอกแต่มันอาจจะยังไม่พอ เราอาจจะต้องไปพักผ่อนมั้ง ถ้าอย่างนั้นก็ไปพักผ่อนกัน ใน EP หน้านะคะ เราลองไป resilience recharge ตัวเองที่ต่างจังหวัดกันดู ไปไม่ไกลหรอกค่ะ ใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละจะได้ขับรถกลับมาทำงานวันต่อไปได้ แต่ไม่ไกลไม่ได้แปลว่าไม่สวยนะ ที่จะพาไปเนี่ยไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ แต่ว่ามีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย ไว้รอติดตามกันต่อใน EP หน้า แต่สำหรับใน EP นี้ถ้าเกิดว่าใครเห็นปันขับ Ford Everest Sport และอยากจะลองใช้งานบ้าง ตอนนี้นะคะคุณสามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมใกล้บ้าน หรือว่าจะติดต่อดีลเลอร์ใกล้บ้านเพื่อนำรถทดลองขับมาให้ทดลองกันถึงหน้าบ้านก็ได้เลยค่ะ ก็ขอให้ขับขี่กันอย่างปลอดภัย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย